นี่นะฮะเรียบร้อยครับพายุพัดนี่นะฮะรองเท้าซื้อใหม่นะครับวางไว้ไกลอยู่นะทุกคนจากเก้าอี้มาแล้วพัดเข้ามาติดในซอกท่อนะครับมองไม่เห็นก็ขับออกมาเลยครับเรียบร้อยฮะทะลุถุงผ้าทะลุรองเท้าโอ้โหสุดยอดระวังกันด้วยนะครับผมก่อนออกรถยังไงเดินดูรอบๆด้วยนะนี่ผมเผลอนิดเดียวเองนะครับเกือบแล้วถึงว่าทำไมขับรถแล้วมันอืดๆนะมันขัดระหว่างล้อกับท่อนะแต่ตอนนี้ท่อจับไม่ได้เลยนะร้อนสุดๆระวังกันด้วยนะฮะ